ชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินความป่วงของการแพทย์ยุโรปในสมัยยุคกลางมาไม่มากก็น้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นการกรีดเลือดบ้างล่ะการตัดแขนตัดขาบ้างล่ะหรือว่าจะเป็นการเจาะกระโหลกบ้างล่ะโอ้ยแต่ละอันรู้สึกดีที่อยู่ในยุคนี้เลยค่ะงั้นวันนี้เราจะมาย้อนเวลากลับไปดูกันนะคะว่าในสมัยยุคกลางเนี่ยหมอในยุโรปเขารักษาคนไข้กันยังไงบ้างถ้าพร้อมแล้วขึ้น Time Machine กันไปได้เลยค่ะก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องเช่นเคยค่ะเราต้องเข้าใจพื้นฐานกันก่อนนิดนึงก่อนที่จะมาเป็นยุโรปยุคกลางเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็ต้องผ่านอะไรกันมาหลายยุคไม่ว่าจะเป็นกรีกอียิปต์หรือว่าโรมันพูดอย่างนี้บางคนก็อาจจะพอเดาได้แล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะการแพทย์ยุโรปยุคกลางเขาก็ได้อิทธิพลและความรู้มาจากสมัยกรีกโรมันบ้างนั่นแหละโดยในส่วนนี้เขาก็ได้ค้นพบมาจากพวกเอกสารบันทึกต่างๆที่เหลือรอดมาจากสมัยกรีกโรมันนั่นเองอย่างไรก็ตามต่างจากปัจจุบันที่เรามองกันว่าการเจ็บป่วยทางกายนั้นมันก็ต้องมีสาเหตุอะไรมาจากวิทยาศาสตร์สิไม่ใช่แบบโอ๊ยปวดท้องแล้วบอกว่าโดนเสกหนังควายเข้าท้องซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ยุโรปหรอกนะแต่ว่าก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลค่ะแต่ส่วนตัวเราไม่เชื่อเรื่องเสกนั่นเสกนี้เข้าท้องค่ะเอามาต่อกันในช่วงยุคกลางตอนเริ่มต้นเนี่ยเป็นยุคที่เขาอินกับศาสนามากๆคือศาสนาอยู่ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะทำอะไรล้วนแต่จะต้องเกี่ยวข้องกับศาสนาทั้งนั้นดังนั้นด้วยความที่เขาพึ่งศาสนากันมากเชื่อกันแบบสุดโต่งเลยก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยและโรคต่างๆค่ะว่าเป็นสาเหตุมาจากบาปพระเจ้าลงโทษบ้างล่ะพระเจ้าไม่รักบ้างล่ะถ้าหายป่วยก็แปลว่าพระเจ้าช่วยรักษาให้ต้องขอบคุณพระเจ้าแต่พอช่วงครึ่งหลังของยุคกลางคนก็เริ่มมีความรู้ที่เป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นมีการเรียนการสอนเรื่องการแพทย์กันในมหาวิทยาลัยบางคนก็เริ่มรับรู้กันแล้วว่ามันก็ไม่ใช่เพราะบาปนะที่ทำให้เจ็บป่วยมันก็เป็นเหตุทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับร่างกายทั้งนั้นเนี่ยแหละไม่ใช่ว่าพระเจ้าไม่รักนะคนก็เริ่มเข้าใจกันอย่างถูกต้องแล้วว่าถ้าใช้ชีวิตแบบนี้ไลฟ์สไตล์แบบนี้ก็จะทำให้ป่วยนะถ้าป่วยแบบไหนโรคจะแพร่ไปหาคนอื่นๆได้นะโอเคทีนี้เรามาถึงเรื่องการรักษาที่ยังไม่ใช่หมอกันบ้างค่ะถึงแม้สมัยนี้เราจะหาหมอหรือเอาจริงๆแล้วมันก็อาจจะแค่ในไทยเนาะเพราะว่าถ้าเราไปต่างประเทศอย่างที่อังกฤษเนี่ยการหาหมอก็คือแอบเป็นเรื่องใหญ่เลยอยู่จะต้องเป็นหนักมากๆเท่านั้นถึงจะไปหาหมอได้ไม่งั้นก็คือเดินกำเงินเข้าร้านขายยาไปจ้ะในสมัยยุคกลางเขาก็ไม่ได้มีหมอกันเกลื่อนกลาดค่ะคนที่จะสามารถพบหมอได้ก็จะต้องเป็นเหล่าคนรวยหรือว่าคนในวังส่วนการแพทย์โดยทั่วไปก็ค่อนข้างแย่เลยล่ะถึงขนาดที่เฉลี่ยอายุคนในสมัยนั้นก็จะอยู่ถึงแค่ประมาณ 30-35 ปีเท่านั้นเองแถมเวลาเด็กเกิดมาเนี่ย1 ใน 5ของเด็กที่เกิดก็ตายตอนคลอดนั่นแหละค่ะไพรตาดำๆก็รักษากันเองในชุมชนไปแต่ก็ไม่ใช่ว่าป่วยแล้วรักษากันเองในบ้านนะคะคืออย่างนี้แต่ละชุมชนเนี่ยเขาก็จะมีคนที่ถูกเรียกว่า wise woman หรือว่าบางทีก็เป็นผู้ชายค่ะก็คือฟีลแบบหมอตำแยแหละคนเหล่านี้ก็จะมีองค์ความรู้ที่ถูกส่งต่อกันมาสู่รุ่นทำให้เขามีความรู้แล้วก็มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษด้านการใช้สมุนไพรรักษาซึ่งหมอตำแย is everything ค่ะทำยันคลอดลูกเลยทีเดียวนอกจาก wise woman แล้วก็ยังมีเหล่าพระเหล่าแม่ชีที่มีความรู้เรื่องการแพทย์แถมยังมีโรงพยาบาลในสำนักกันด้วยซึ่งนอกจากจะทำการรักษากันแบบปกติด้วยสมุนไพรต่างๆแล้วพวกเขาก็ยังผสมการสวดมนต์วอนอ้อนต่อนักบุญต่างๆให้พระเจ้าช่วยรักษาแถมพระบางพวกก็ยังอุทิศชีวิตให้กับการรักษาคนเจ็บคนป่วยไปเลยก็มีอย่างเช่นนักบวชเบเนดิกทีนส์ส่วนพระสายอื่นๆก็จะเชื่อกันว่าการรักษาเหล่านี้มันไปคนละทางกับความเชื่อทางศาสนาค่ะแล้วก็ยังมีอีกอาชีพหนึ่งที่รับจ็อบเป็นหมอจำเป็นด้วยซึ่งอันเนี้ยคาดไม่ถึงเลยนั่นก็คืออาชีพช่างตัดผมค่ะโอ้โหช่างตัดผมในยุคนั้นนี่ก็คือทำสารพัดตั้งแต่ตัดผมถอนฟันรักษากระดูกที่หักแถมยังผ่าตัดได้ด้วยนะคะซึ่งพวกเขาก็ได้เรียนรู้กันแบบภาคสนามกันมาเลยทีเดียวจากตอนมีสงครามกันว่าจะพาเอาหัวลูกศรออกต้องทำยังไงถ้าใครกระดูกหักจะต้องดามแบบไหนโดยวิธีรักษาก็จะมีตั้งแต่ใช้หินวิเศษใช้ศาสนาเข้าช่วยอย่างการไล่วิญญาณร้ายออกไปจากคนป่วยรวมไปถึงสมุนไพรต่างๆค่ะงงแล้วใช่ไหมคะโอ้โหแต่ละอาชีพเขาจะรู้อะไรกันขนาดนั้นแต่เอาจริงมันก็ต้องรู้แหละค่ะเพราะว่าในยุคนั้นนะคือมันมีสงครามเกิดขึ้นบ่อยมากคนเจ็บถูกดาบฟันถูกธนูยิงกลับจากสงครามมาเขาก็ต้องมารักษากันต่อพอมีคนบาดเจ็บแบบนี้บ่อยก็ไม่แปลกที่คนจะรู้วิธีการรักษากันเยอะค่ะอย่างไรก็ตามในช่วงปลายยุคกลางก็คือศตวรรษที่ 14-15 เนี่ยชาวยุโรปก็เริ่มสติแตกกันเรื่องแม่มดค่ะ
และคือเขาเชื่อกันว่าพวกแม่มดหรือใครก็ตามที่ใช้เวทมนต์เนี่ยเป็นสมุนของซาตานพวกไวส์วูแมนหมอตำแยชายหญิงทั้งหลายก็เลยโดนใส่ร้ายว่าเฮ้ยไอ้เจ้าพวกนี้มันรักษาโรคได้การรักษาโรคมันเป็นความสามารถของพระเจ้าเท่านั้นไม่ใช่หรอถ้างั้นความสามารถที่พวกแกได้มาก็จะต้องมาจากบุคคลที่ไม่ใช่พระเจ้างั้นก็ต้องเป็นซาตานแน่ๆเอามันไปเผาจบกันมาถึงหมอที่เป็นหมอจริงๆกันบ้างนะคะอย่างที่บอกไปว่าหมอจริงๆก็มีแต่ว่ารักษาแค่กับคนรวยค่ะไพร่ตาดำๆก็จะเข้าไม่ถึงกันโดยหมอเหล่านี้ก็จะเรียนมาจากโรงเรียนแพทย์ในที่ต่างๆอย่างเช่นโรงเรียนแพทย์ยุโรปในซาเลอร์โนอิตาลีหรือว่าโบโลญญาอิตาลีหรือว่ามงเปลียในฝรั่งเศสด้วยความที่ช่วงนั้นมีสงครามครูเสดอยู่อย่างต่อเนื่องก็เลยมีการเดินทางแลกเปลี่ยนความรู้กันด้วยแพทย์ชาวยุโรปก็ได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการแพทย์ฝั่งอาหรับรวมไปถึงกรีกโบราณด้วยซึ่งพอเอาการแพทย์ฝั่งยุโรปมาเทียบกับฝั่งอาหรับแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าการแพทย์ของฝั่งยุโรปนี่มันอีหยังวะกันไปเลยค่ะอย่างเช่นมีอยู่เคสหนึ่งที่แพทย์ชาวอาหรับและแพทย์ชาวยุโรปเถียงกันว่าจะรักษาเคสที่คนไข้มีก้อนเนื้ออักเสบที่ขายังไงดีแพทย์ชาวอาหรับก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้มันต้องใช้ยาขี้ผึ้งมาช่วยในการเปิดเจ้าก้อนเนื้อที่อักเสบอยู่เนี่ยออกแล้วก็เอาเชื้อข้างในออกไปในขณะที่แพทย์ชาวยุโรปยืนยันว่าวิธีการรักษาหนึ่งเดียวสำหรับเคสนี้ก็คือการตัดขาเท่านั้นโอ้ยคนลุกต้องมีคนเสียอวัยวะโดยไม่จำเป็นกันไปเยอะแค่ไหนแล้วเนี่ยแล้วถ้าเขาจะต้องผ่ากันเนี่ยเขาผ่าตัดกันเขาผ่ากันสดๆเลยเหรอก็ต้องบอกว่าเกือบถูกค่ะสมัยนั้นสิ่งที่หาได้ก็มีเพียงสมุนไพรต่างๆมาใช้เป็นยาระงับประสาทเท่านั้นเองอย่างเช่นรากของต้นแมนเดรกฝิ่นหรือว่าเฮมล็อกซึ่งเป็นพืชมีพิษชนิดหนึ่งค่ะเป็นต้นอย่างไรก็ตามการผ่าตัดในสมัยนั้นไม่ใช่การผ่าแบบที่เราเข้าใจในปัจจุบันว่าผ่าส่องกล้องผ่าตัดลึกอะไรเบอร์นั้นถึงอวัยวะต่างๆแต่ว่าจะเป็นการผ่าแค่ผิวข้างนอกค่ะอย่างเช่นการรักษาต้อกระจกแผลเปื่อยหรือว่าแผลภายนอกอื่นๆแต่บางครั้งก็ละเอียดมากไปถึงนิ่วในกระเพาะปัสสาวะเลยทีเดียวนอกจากนี้เขายังเชื่อกันว่าร่างกายเราเนี่ยมีสารต่างๆอยู่โดยแต่ละสารก็จะมีความเชื่อมโยงกับฤดูอวัยวะอารมณ์และธาตุค่ะและเขาเชื่อกันว่าสารเหล่านี้เนี่ยแหละที่เป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายแต่ละคนมีสุขภาพที่ต่างกันไปด้วยถ้าสารพวกนี้ไม่สมดุลกันก็จะทำให้เกิดความเจ็บป่วยขึ้นรวมไปถึงเป็นสาเหตุของพฤติกรรมแปลกๆด้วยซึ่งความไม่สมดุลของสารเหล่านี้ก็เชื่อว่าเกิดจากการหายใจเอาเข้าหรือดูดซึมอะไรเข้าไปในร่างกายไม่ว่าจะผ่านการกินการดื่มการหายใจหรืออะไรก็ตามที่คนๆนั้นทำที่ทำให้สารต่างๆเนี่ยผันผวนในร่างกายและเพื่อรักษาให้สารเหล่านี้กลับมาสมดุลกันอีกครั้งหมอก็จะแนะนำให้กรีดเลือดค่ะแล้วก็เอาปลิงมาดูดมันออกซะโอ้ my god หรือว่ากินยาอะไรก็ว่าไปซึ่งยาที่ว่าก็จะเป็นเหล่าสมุนไพรที่มีปลูกกันไว้เป็นสวนตามโบสถ์ซึ่งสมัยนั้นเขาก็เชื่อกันว่าพระเจ้าจะมอบการรักษาให้กับทุกโรคแล้วจะรู้ได้ยังไงว่ารักษายังไงล่ะก็อิงตามพวกพืชพันธุ์ต่างๆที่เขาเอามารักษาเนี่ยแหละค่ะว่ามันดูคล้ายกับอวัยวะอะไรอย่างเช่นปวดหัวก็ใช้เมล็ดพืชที่หน้าตาเหมือนหัวกะโหลกอย่างเช่น skull cap มาใช้รักษาเป็นต้นค่ะถ้ามันยังอีหยังวะไม่พอนะคะเราก็มีอะไรที่มากไปกว่านั้นอีกนั่นก็คือการรักษาโรคที่เกี่ยวกับความผิดปกติของระบบประสาทโดยการเจาะกระโหลกเจาะทำไมอะเพื่อให้วิญญาณร้ายออกไปค่ะโอ้เสียวหัวกันเลยทีเดียวคนก็เชื่อกันอย่างนี้มาเป็นร้อยเป็นพันปีเนาะจนกระทั่งวิทยาศาสตร์เริ่มก้าวหน้ามากขึ้นแล้วก็มารู้กันทีหลังว่าอีการรักษาแบบเนี้ยมันไม่ใช่และแล้วในช่วงปี1450เป็นต้นมาการแพทย์ของยุโรปก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคเรเนซองส์หรือว่ายุคการเกิดใหม่ของศิลปะกรีกโรมันหรือว่า Age of Discovery ที่เริ่มมีการค้นพบค้นคว้าอะไรใหม่ๆมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นดินแดนใหม่หรือว่าศิลปวัฒนธรรมความรู้เก่าๆที่ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกรอบในช่วงนี้ก็จะมีบุคคลสำคัญในยุคที่การแพทย์กำลังก้าวหน้านะคะอย่างเช่นคนแรกเลยจิโรลาโม ฟรากัสโตโรนักวิชาการและแพทย์ชาวอิตาเลียนเขาคนนี้ได้ค้นพบว่าโรคระบาดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากภายในแต่ว่าเป็นการรับเชื้อจากภายนอกเข้าไปต่างหากแล้วก็ทำให้แพร่จากมนุษย์สู่มนุษย์ได้ด้วยคนต่อมาอันเดรียส เฟซาลิอุสนักกายวิภาคศาสตร์และแพทย์ชาวเฟลมิชได้ผ่าตัดอาจารย์ใหญ่ก็คือศพในยุคนั้นนั่นแหละค่ะและเรียนรู้เกี่ยวกับกายวิภาคภายในของมนุษย์และยังได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับกายวิภาคมนุษย์ขึ้นมาต้องขอบคุณเทคโนโลยีสิ่งพิมพ์ที่เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะท
ทำให้เขาสามารถตีพิมพ์ความรู้เหล่านี้ออกสู่สาธารณชนได้คนต่อมาพาราเซลซัสแพทย์ชาวเยอรมันสวิสได้เริ่มต้นการใช้แร่ธาตุและสารเคมีต่างๆในการรักษาโรคซึ่งใช่ค่ะการที่เราจะมีสุขภาพยังไงมันก็เป็นเรื่องของเคมีและก็แร่ธาตุในร่างกายและคนสุดท้ายที่เราขอนำมาเป็นตัวอย่างนะคะก็คือลีโอนาร์โด ดาวินชีอย่างที่เราน่าจะรู้ๆกันมั้งว่าดาวินชีเนี่ยมีความเชี่ยวชาญหลายด้านและนั่นก็รวมไปถึงด้านกายวิภาคด้วยค่ะเขาได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมการผ่าตัดอาจารย์ใหญ่ร่วมกับเหล่าแพทย์ด้วยแล้วก็ยังมีการจดบันทึกวาดภาพประกอบเกี่ยวกับกายวิภาคมนุษย์อีกเป็นร้อยๆหน้าเลยแหมฟังมาถึงหลังๆนี่ค่อยเบาหัวกันหน่อยใช่ไหมคะเพราะว่ามันเริ่มมีความปัจจุบันแล้วไม่ใช่เอะอะตัดขาเอะอะเจาะกระโหลกเราเคยดูหนังย้อนยุคมาเยอะก็คิดนะว่าอุ๊ยอยากลองไปมีชีวิตในยุคกลางจังเลยโคตรเท่เลยแต่ถ้าไปอยู่ในยุคที่คนแบบไม่เข้าใจเรื่องความสะอาดว่ามันเชื่อมโยงกับการติดเชื้อยังไงการรักษาโรคให้ถูกทิศถูกทางยังไงเราก็ขออยู่ในยุคปัจจุบันต่อไปนี่แหละดีแล้วค่ะสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะคะส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ชวนเพื่อนๆดูแล้วก็กดติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ